ญาติคนไข้เชิญเลยค่ะคุณพ่อลูกชายคนโตของพ่อ เอ็งเอาตึกออฟฟิศทั้งหมดตรงสาทรไปนะโทษคุณคะส่วนเธอเมียที่แสนดีของฉัน ตึกแถว10 ชุดตรงเยาวราช เยาวราช คุณปู่ ส่วนเอ็งหลานรักเอาไปใกล้ๆจะได้ดูแลง่ายๆหน่อย หมู่บ้านจัดสรรโซนสุขุมวิท โถไม่ต้องร้องนะลูก หนูเนี่ยโชคดีมากๆ คุณปู่เนี่ยทิ้งสมบัติไว้ให้เยอะมาก สบายไปทั้งชาติเลยนะ สมบัติอะไรกัน คุณปู่เป็นคนส่งของ เมื่อกี้คุณปู่เพิ่งฝากหนูไปส่งของทั้งหมู่บ้านเลย ต้องเหนื่อยมากแน่ๆ